ศาลอุทธรณ์สหรัฐเพิ่งมีคำตัดสินเอ่อที่น่าสนใจมากค่ะเกี่ยวกับภาษีศุลกากรยุคทรัมป์ศาลชี้ว่าการใช้กฎหมายฉุกเฉินมาอ้างเป็นอำนาจเนี่ยอาจจะผิดกฎหมายนะแต่ทำไมภาษีพวกนี้ถึงยังใช้ได้ต่อล่ะคะสวัสดีค่ะพบกับการเจาะลึกประเด็นนี้กันก่อนจะไปลุยกันขอสักนิดนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันให้ถึงแก่นเลยค่ะแหล่งข้อมูลหลักๆก็คือตัวคำตัดสินย่อๆจากศาลอุทธรณ์สหรัฐวงจรกลางเลยในคดีที่กลุ่มบริษัทอย่าง VOS Selections แล้วก็มีอีกหลายรัฐเลยค่ะฟ้องประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐคำตัดสินนี้ออกมาสดๆร้อนๆเลยเมื่อ29สิงหา2025นี้เองแล้วก็มีข้อมูลเสริมจากวิกิพีเดียเกี่ยวกับนโยบายทรัมป์มาประกอบด้วยค่ะโอเคค่ะมาเริ่มแกะรอยกันเลยเป้าหมายเราวันนี้คืออยากเข้าใจชัดๆว่าศาลใช้เหตุผลอะไรทำไมภาษีที่บอกว่าอาจจะผิดกฎหมายมันถึงยังอยู่แล้วเรื่องนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับภาพรวมของอเมริกาตอนนี้ค่ะก่อนอื่นเลยเพื่อให้เห็นภาพรวมนะคะขอพายย้อนไปนิดนึงกับนโยบายเศรษฐกิจหลักของทรัมป์ใจหลักๆก็คือปรับแก้ข้อตกลงการค้าแล้วก็ใช้กำแพงภาษีเป็นเครื่องมือสำคัญเลยใช่ครับนโยบายพวกนี้มันชัดเจนมากในรูปของสิ่งที่ทรัมป์เรียกว่า reciprocal tariffs หรือภาษีตอบโต้คือไม่ได้ทำกับประเทศเดียวนะครับทำกับหลายเจ้าเลยจีนแคนาดาเม็กซิโกโดนหมดเหตุผลที่รัฐบาลทรัมป์อ้างตอนนั้นก็มีหลายอย่างครับทั้งเรื่องความมั่นคงแห่งชาติอย่างประกาศภาวะฉุกเฉินเรื่องยาเสพติดข้ามแดนซึ่งตอนหลังก็ขยายมาตรการนี้ไปครอบคลุมถึงแคนาดากับจีนด้วยแล้วก็มีประเด็นเรื่องการค้าที่ไม่เป็นธรรมอันนี้ก็อ้างบ่อยส่วนภาษีที่เก็บจากแคนาดากับเม็กซิโกเนี่ยจริงๆเพิ่งจะมีผลไปเมื่อ7สิงหา2025นี้เองครับหลังจากเลื่อนมาหลายรอบค่ะซึ่งพอมีการขึ้นภาษีตอบโต้แบบนี้มันก็เหมือนยนต์เห็นลงน้ำเลยเนาะกลายเป็นเรื่องใหญ่เป็นข้อพิพาทการค้าโดยเฉพาะกับจีนนี่คือเป็นสงครามการค้าเลยกระทบไปทั่วแต่มันไม่ได้จบแค่นั้นใช่ไหมคะมันลามมาถึงการฟ้องร้องในอเมริกาเองด้วยก็มีบริษัทเอกชนอย่าง VOS Selections ที่เป็นตัวตั้งตัวตีในคดีนี้แล้วก็มีรัฐต่างๆอีกหลายรัฐเลยที่มาร่วมฟ้องด้วยใช่ครับอย่างออริกอนอาริโซนาแล้วก็อีกหลายรัฐตามรายชื่อในคำตัดสินเลยนั่นแหละครับคดีมันเลยต้องขึ้นมาที่ศาลอุทธรณ์วงจรกลางหรือ Federal Circuit ศาลนี้สำคัญนะครับเพราะมีอำนาจดูคดีเกี่ยวกับกฎหมายภาษีศุลกากรการค้าระหว่างประเทศโดยตรงเลยตามกฎหมายมาตรา 28 USC Section 1295 วงเล็บ 5 ในคำตัดสินศาลก็ยืนยันอำนาจตัวเองชัดเจนครับแล้วฝั่งรัฐบาลทรัมป์ล่ะคะพอโดนฟ้องแบบนี้เขาอ้างกฎหมายอะไรมาใช้ขึ้นภาษีพวกนี้คะมันต้องมีฐานกฎหมายรองรับอยู่แล้วใช่ไหมนี่คือประเด็นหลักของคดีเลยครับรัฐบาลทรัมป์อ้างอำนาจจากกฎหมาย IEEPA ชื่อเต็มๆก็ International Emergency Economic Powers Act หรือกฎหมายว่าด้วยอำนาจทางเศรษฐกิจในภาวะฉุกเฉินระหว่างประเทศกฎหมายนี้มีมาตั้งแต่ปี 1977 โน่นเลยครับให้อำนาจประธานาธิบดีใช้มาตรการเศรษฐกิจรับมือภัยคุกคามจากต่างประเทศที่มันผิดปกติร้ายแรงแต่ประธานาธิบดีต้องประกาศภาวะฉุกเฉินแห่งชาติก่อนนะครับถึงจะใช้ IEEPA ได้ซึ่งรัฐบาลทรัมป์ก็ใช้กฎหมายนี้แหละเป็นฐานในการขึ้นภาษีที่ว่านี้อ๋อใช้กฎหมายภาวะฉุกเฉินนี่เองครับแต่ตรงนี้แหละครับที่มันพีคเลยเพราะศาลอุทธรณ์เสียงข้างมากนะครับ8-4 เสียงเนี่ยเขาพิจารณาแล้วบอกว่ากฎหมาย IEEPA ที่อ้างมาเนี่ยมันไม่ได้ให้อำนาจประธานาธิบดีในการกำหนดภาษีศุลกากรหรือ tariff duties อย่างชัดเจนเดี๋ยวค่ะไม่ชัดเจนยังไงคะ IEEPA นี่เหมือนจะให้อำนาจเยอะแยะเลยใช่ไหมคะเวลาฉุกเฉินทำไมใช้เก็บภาษีไม่ได้ล่ะศาลอธิบายโดยเทียบกับกฎหมายอื่นครับพวกกฎหมายการค้าโดยตรงอย่าง Trade Act ปี 1974 หรือ Tariff Act ปี 1930 ศาลชี้ว่ากฎหมายพวกนั้นน่ะเวลาสภาจะให้อำนาจประธานาธิบดีปรับหรือตั้งภาษีเขาจะเขียนคำว่า duty หรือ tariff ไว้ชัดๆเลยแต่พอไปดูใน IEEPA มันไม่มีคำพวกนี้ระบุถึงอำนาจประธานาธิบดีเลยครับอ๋อคือคำมันไม่ตรงเป๊ะๆว่าให้เก็บภาษีได้ประมาณนั้นครับแล้วศาลก็เน้นหลักการสำคัญในรัฐธรรมนูญเลยว่าอำนาจเก็บภาษีเนี่ยมันเหมือนกุญแจเปิดกระเป๋าตังค์ประชาชนซึ่งเป็นอำนาจของสภาหรือคองเกรสเท่านั้นศาลอ้างคำพูดของเจมส์แมดิสันเลยนะ Congress alone has access to the pockets of the people
ดังนั้นถ้าสภาจะมอบอำนาจสำคัญขนาดนี้ให้ฝ่ายบริหารคือประธานาธิบดีเนี่ยต้องเขียนให้มันชัดเจนแจ่มแจ้งไม่มีคลุมเครือเลย ซึ่งศาลมองว่า IEEPA มันไม่ชัดเจนพอตามมาตรฐานนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่าหลัก non-delegation doctrine คือห้ามมอบอำนาจแบบไม่ชัดเจน เข้าใจแล้วค่ะ คืออำนาจเก็บภาษีมันเรื่องใหญ่เป็นของสภา ถ้าจะให้ประธานนำทำแทนต้องเขียนบอกชัดๆ ซึ่ง IEEPA ไม่ได้เขียนแบบนั้น ถ้าอย่างนั้นขอถามต่อเลยค่ะ ในคำตัดสินเห็นพูดถึงหลักการอีกอัน Major Questions Doctrine อันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงคะ คำถามดีครับ หลัก Major Questions Doctrine หรือหลักคำถามสำคัญเนี่ยเป็นแนวคิดที่ศาลสูงสหรัฐใช้บ่อยขึ้นช่วงหลังๆ สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าหน่วยงานฝ่ายบริหาร หรืออย่างกรณีนี้คือประธานาธิบดีเอง จะทำนโยบายอะไรที่มันใหญ่มากๆ มีผลกระทบเศรษฐกิจสังคมกว้างขวาง แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่เคยทำมาก่อน ไม่เคยมีแบบแผนมาก่อนเนี่ยต้องชี้ให้เห็นเลยว่า สภาได้ให้อำนาจไว้ชัดเจนมากๆ เจาะจงสุดๆ ในกฎหมายว่าให้ทำเรื่องนั้นได้ อ๋อเรื่องใหญ่ต้องมีไฟเขียวที่ชัดเจนมากๆจากสภา ใช่ครับ ซึ่งในคดีนี้ศาลเสียงข้างมากก็มองว่า การที่ปทนเอา IEPA ซึ่งเดิมอาจจะมองว่าใช้รับมือภัยคุกคามเฉพาะหน้า มาใช้ตั้งกำแพงภาษีกับคู่ค้าสำคัญหลายราย กระทบเศรษฐกิจมหาศาล แล้วก็เป็นการตีความอำนาจแบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนเนี่ย มันเข้าข่ายคำถามสำคัญพอดีเลยครับ พอเขาข่ายปุ๊บ ศาลก็เลยต้องการเห็นหลักฐานชัดๆ ว่าสภาอนุญาตไว้จริงไหมใน IEPA ซึ่งศาลก็ย้ำอีกว่า หาความชัดเจนระดับนั้นไม่เจอ ฟังดูแล้วเหมือนศาลเสียงข้างมากค่อนข้างจะฟันธงนะคะว่าการอ้าง IEPA มาเก็บภาษีแบบนี้มันมีปัญหาทางกฎหมายนะ เพราะอำนาจไม่ชัดเจน แต่คำถามที่ขาดใจเลยค่ะ คือถ้าศาลเห็นว่าอาจจะผิดกฎหมาย แล้วทำไมคำตัดสินถึงบอกว่าภาษีมันยังใช้ได้อยู่ล่ะคะทำไมไม่สั่งยกเลิกไปเลย ดูขัดกันนะคะ ครับ ตรงนี้ต้องเข้าใจกระบวนการศาลนิดนึงครับคำตัดสินของศาลอุทธรณ์รอบนี้ แม้จะชี้ว่าการใช้อำนาจอาจจะไม่ถูก แต่มันไม่ใช่คำสั่งสุดท้ายให้เลิกเก็บภาษีทันทีครับ ดูจากผลคำพิพากษาที่เขาเขียนว่า affirmed in part vacated in part and remanded in part แปลแบบง่ายๆ คือศาลยืนตามศาลชั้นต้นบางส่วน กลับคำพิพากษาศาลชั้นต้นบางส่วน น่าจะเรื่อง IEPA นี่แหละ แล้วที่สำคัญคือส่งเรื่องกลับไปให้ศาลชั้นต้น คือ Court of International Trade พิจารณาต่อตามแนวที่ศาลอุทธรณ์ว่ามา อ๋อ คือส่งกลับไปทำต่อไม่ได้จบที่ศาลนี้ ถูกต้องครับ กระบวนการมันเลยยังไม่จบ คดีต้องกลับไปศาลชั้นต้นอีกรอบ อาจจะต้องดูรายละเอียดเพิ่ม หรือหาทางแก้ถ้าได้ แล้วฝั่งรัฐบาลทรัมป์เองก็ยังมีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์คำตัดสินนี้ ต่อไปยังศาลสูงสุดของสหรัฐได้อีกนะครับ ตราบใดที่คดียังไม่จบ แล้วยังไม่มีคำสั่งศาลชัดๆให้เลิกเก็บภาษี มันก็ยังอยู่ตามปกติไปก่อนครับ ระหว่างรอเนี่ย เข้าใจแล้วค่ะ คือยังไม่ถึงที่สุดนั่นเอง ศาลอุทธรณ์แค่ชี้แนวทางแต่ไม่ได้สั่งยกเลิกทันที ต้องส่งกลับไปทำต่อ หรืออาจจะไปศาลสูงสุดอีก มันก็เลยกลายเป็นว่า ถึงจะรู้ว่าฐานกฎหมายอาจจะไม่แน่น แต่กำแพงภาษีก็ยังตั้งอยู่เหมือนเดิม เพราะเรื่องยังไม่จบ น่าสนใจนะคะ มันสร้างความไม่แน่นอนต่อไปอีก ใช่ครับ พูดง่ายๆ คือประเด็นหลักเรื่องความถูกกฎหมายของการใช้ IESPA เนี่ย รัฐบาลแพ้ไปเปราะหนึ่ง แต่ผลทางปฏิบัติทันทีคือภาษียังอยู่ นี่แหละครับความซับซ้อนของกระบวนการ เมื่อกี้เราพูดถึงเสียงข้างมาก 8 เสียง แต่ก็มีเสียงข้างน้อย 4 เสียงที่ไม่เห็นด้วยใช่ไหมคะ พวกเขามองต่างไปยังไงคะ ทำไมถึงคิดว่าใช้ IESPA เก็บภาษีได้ ใช่ครับ มี 4 ท่านที่เขียนความเห็นแย้ง dissenting opinion ไว้ มุมมองหลักๆของท่านคือต่างจากเสียงข้างมากเลยครับ ท่านมองว่าถ้อยคำในกฎหมาย IEPA เนี่ย มันกว้าง broad พออยู่แล้วที่จะครอบคลุมมาตรการแบบนี้ได้ ท่านให้เหตุผลว่าถ้าดูประวัติศาสตร์วัตถุประสงค์ของกฎหมายพวกภาวะฉุกเฉินต่างๆเนี่ยจะเห็นว่าสภาตั้งใจให้อำนาจประธานาธิบดีค่อนข้างยืดหยุ่นกว้างขวาง เพื่อให้รับมือภัยคุกคามจากต่างประเทศที่มันคาดไม่ถึงเปลี่ยนแปลงเร็วได้ทันท่วงที การตีความ IEPA แบบจำกัดของเสียงข้างมากมันไม่สอดคล้องกับเจตนานี้ คือมองว่าสภาตั้งใจให้กว้างๆไว้ก่อนแล้ว ประมาณนั้นครับ และท่านก็มองว่าอำนาจที่ IEEP ให้ประธานาธิบดี
ควบคุมหรือห้ามการนำเข้า หรือธุรกรรมการเงินเนี่ยมันอาจจะตีความรวมถึงการใช้มาตรการที่ผลคล้ายๆภาษีได้ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการรับมือภัยคุกคามแล้วท่านก็อ้างอีกหลักกฎหมายหนึ่งคือ intelligible principles หรือหลักการที่เข้าใจได้ อันนี้เป็นมาตรฐานที่ศาลใช้ดูว่าการมอบอำนาจจากสภาให้ฝ่ายบริหารมันโอเคไหม หลักนี้ไม่ได้ต้องการความชัดเป๊ะๆแบบที่เสียงข้างมากมองหา แค่ขอให้กฎหมายมีหลักการที่เข้าใจได้พอเป็นแนวทางให้ฝ่ายบริหารทำตาม แล้วศาลก็ตรวจสอบได้ภายหลัง ซึ่งเสียงข้างน้อยเห็นว่า IEEP เนี่ยมันมีหลักการนี้เพียงพอแล้ว โอ้โห เหมือนการเถียงกันเรื่องปรัชญาการตีความกฎหมายเลยนะคะเนี่ย ฝ่ายหนึ่งบอกต้องเขียนคำว่าภาษีชัดๆ อีกฝ่ายบอกดูเจตนารมณ์กับความกว้างของอำนาจก็พอ น่าคิดจริงๆค่ะ แล้วสรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้ มันมีความหมายหรือส่งผลกระทบในภาพรวมยังไงบ้างคะ ครับคำตัดสินนี้สำคัญหลายด้านเลย อย่างแรกคือมันเป็นการตรวจสอบอำนาจปทนครั้งสำคัญเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการค้าภาษีศุลกากร มันย้ำบทบาทเดิมของสภาตามรัฐธรรมนูญในเรื่องภาษี ซึ่งกระทบคนเยอะ กระทบธุรกิจเยอะ ค่ะ อย่างที่ 2 มันอาจจะกระทบแนวทางการใช้ IEPA ในอนาคตครับ การที่ศาลบอกว่า IEPA ให้อำนาจไม่ชัด แถมเอาหลัก Major Questions มาจับอีก อาจจะทำให้รัฐบาลต่อๆไปต้องระวังมากขึ้น หรือต้องหากฎหมายอื่นที่ชัดกว่านี้ ถ้าจะทำอะไรแรงๆ คล้ายๆกัน อาจจะทำให้การใช้ IEPA ถูกตีความแคบลง อย่างที่ 3 สำหรับธุรกิจที่โดนผลกระทบจากภาษีพวกนี้ ผู้นำเข้า ส่งออก ผู้บริโภคคำตัดสินนี้อาจจะเหมือนเห็นแสงนิดๆปลายอุโมงค์ในระยะยาว เพราะมันเปิดทางให้สู้คดีต่อ อาจจะนำไปสู่การยกเลิกหรือลดภาษีได้ แต่ระยะสั้นถึงกลางเนี่ยความไม่แน่นอนยังอยู่เลยครับ เพราะอย่างที่คุยกันภาษียังเก็บอยู่ คดียังไม่จบ ธุรกิจก็ยังต้องรับภาระรับความเสี่ยงไปก่อน จนกว่าจะชัดเจนกว่านี้ ซึ่งอาจจะต้องรอดูศาลชั้นต้น หรือรอดูว่ารัฐบาลจะอุทธรณ์ไปศาลสูงสุดไหม มันสะท้อนภาพความตึงเครียดที่มีอยู่ตโนดเลยนะคะ ระหว่างฝ่ายบริหารที่อยากจะใช้อำนาจเร็วๆ โดยเฉพาะเรื่องความมั่นคงภาวะฉุกเฉิน กับฝ่ายสภาที่คอยคุมอำนาจนั้น โดยเฉพาะอำนาจเรื่องเงินทองของประเทศ แล้วก็มีฝ่ายศาลเข้ามาตีความขีดเส้นแบ่งอำนาจ เป็นกลไกที่สำคัญในระบบการเมืองอเมริกาเลยนะคะ ที่ส่งผลต่อนโยบายเศรษฐกิจการต่างประเทศมาตลอด และนี่ก็คือภาพรวมที่เราเจาะลึกคำตัดสินสำคัญของศาลอุทธรณ์สหรัฐเรื่องภาษีทรัมป์กันนะคะ เราเห็นเหตุผลของเสียงข้างมากที่บอกว่าการอ้าง IEEPA มาเก็บภาษีอาจจะไม่ถูกหลัก แต่เราก็เข้าใจด้วยว่าทำไมภาษีมันยังอยู่ยังไม่หายไปทันที เพราะกระบวนการยังไม่จบ ครับประเด็นที่น่าคิดต่อจากนี้ก็คือ แล้วการตีความอำนาจในภาวะฉุกเฉินของปทน.โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจการค้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปไหมในอนาคตศาลจะยังใช้หลัก Major Questions เข้มข้นแบบนี้ต่อไปหรือเปล่า แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ สมดุลระหว่างเรื่องความมั่นคงกับเรื่องการค้าเสรีเนี่ยมันจะถูกจัดวางตีความภายใต้กฎหมายปัจจุบันยังไงต่อไป นี่เป็นคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีคำตอบชัดๆครับคำตัดสินนี้ก็เป็นแค่บทหนึ่งของเรื่องราวที่ยังเดินหน้าต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามการวิเคราะห์ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วกลับมาพบกับการวิเคราะห์มันๆแบบนี้ใหม่นะคะขอบคุณค่ะ